านดาวรุ่งสาวน้อยเรื่องคนของและสาวน้อยเรื่องแม่จ้าผมขอบคุณมาลัยพวกนั้นมองคุณที่ท่านรายืนส่งให้ผมติดมองชื่นใจผมยังเก็บไว้คอยดูผมฝากจากทุกชมรมที่มองให้ผมไม่ขอลืมขอบคุณใจเรือขนาดข้างน้ำตาหอบความรางวัลที่ผมนั้นได้คือความจริงใจจากแฟนมาเสียงกราบลงแนบตักมอบแบบแฟนที่รักทุกแห่งทุกคนที่ให้ความเมตตาเสียผมมาเป็นบุญมากล้นยังรักคิดถึงทุกคนโอ้พระนาพรขอแฟนสวยที่ถือไม่พอคอยสวยที่ถือไม่พอคอยสิคอยเป็นผู้รับการออกให้เชียร์ทั้งวันเพียรทั้งกองให้เขาเอาไปลอยไปรักส่งมาเพื่อเดินหดตุกมาสุขผ่านมาประกันสิเอาเราลุกหน้าไปเดินมาไปพอเราเป็นอะไรที่จะให้สวยทำงานลงก็ได้ผ่านจอดผ่านมันยังเลยก่อนได้สัญจรสู่วงการจากอำนาจปั้นเงินดีตะเลื่อนแฟนพ่อละมาโชคดีที่แฟนสงสารได้อยู่การทรงความมั่นใจไม่ร้ายดีมันเหมือนมีน้ำ
เม็ดเสียงก็สิบินบอกเป็นมาผ่านทางเดียวที่สิบอกอยู่กับพุทธะสิว่าเลือกพระคุณท่านเลือกพระคุณท่านเลือกน้องสกายอายุ 20 ปีจากจังหวัดอำนาจเจริญสมัยลูกหลานจังหวัด101ครับน้องเบียร์น้องเบียร์วัย 19 ปีครับสถานีรถไฟที่จอดเลยบ่เห็นปลอดภัยที่ยืนมองให้คือภาษาที่เราโอ้ยนอนายขอร้องเสียงบอกมาเป็นเวลาไปเดินคือภาษานี้นะไปนี่คือภาษานี้นะนี่ให้นี่ใจปานนะของไอ้คือเห็นว่าต้องคอยวันจะต้องมาโอ้ผมนี่มาเต็มที่เปิดตาโอ้ผมนี่มาเต็มที่เปิดตากันแต่พอขึ้นมาอยากจะเบิดไม่เคยได้ตายจริงก็ลืมเป็นเช่นนั้นไม่นึกว่าสงสารคอยวันจะส่งมาทำมาไหลมือจะเธอดีไปเที่ยวมาไหลมือจะเธอดีไปเที่ยวจะร้านน้องเกี่ยวน้ำจะดุนเกิดขึ้นในนั้นพอปันมองจากมาเจอกับวงที่ได้แง่จะยิ่งจะไปต่อต้องเอาไว้ไปสิหน้าผู้ตาอีกครั้งนึงไปสิหน้าผู้ตาอีกครั้งนึงไปที่ดีตึกเอกรักของไปไม่จำเลยไม่ดีพอได้เจอเกิดมาไม่สาดีสาดีสุดอยู่คู่มันที่ขอร่างคนไปอยู่บนฟ้ากลับมาเสด็จเกี่ยวที่ต้องการเธอที่คืนมาเกี่ยวน้ำสกุลสีดำคือนักรักซึ้งใจไปเที่ยวน้องไอ้เลือกเอาเหรอเน่าไปทางไหนตัวรักเดียวมีเพียงเดียวเท่านั้นเดินหาจนเสร็จเจ้าได้ยินเกิดมาไอ้สาระที่เตรียมทางของมันเด็กก็ได้เกี่ยวมาเป็นแม่บังน้องชีวิตคอยกุ้งหน่อยหลังแดงตาได้มาบอกเอาเสียงตั้งไปตรงได้มาบอกเอาเสียงตั้งไปตรงเสียงตั้งคืนตรงคืนมาหาบักอาญาหมายหวังทางกันเดียวก็นั่นเป็นเรื่องในใจบอกไม่ใส่ข้าบักผู้ที่เป็นจากน้องก้องสมุทรวัย 23 ปี